รางวัลกัน1 2 3เดี๋ยวไม่ไหวพร้อมกันเหรอ ไหวพร้อมกันไม่ได้ในพร้อมกันเพื่อเรียนผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับพวกเรานะครับเป็นตัวแทนจากวิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์ครับสาขาคอมพิวเตอร์นะครับจะพูดเอาไหมเรียนผู้ชมทุกท่านนะครับพวกเรานะครับเป็นตัวแทนจากวิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์นะครับสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะครับวันนี้นะครับเราก็จะพาทุกคนนะครับไปชมเกี่ยวกับสายสัญญาณต่างๆนะครับโดยมีผมนะครับนายพิเชษฐ์ โสภีครับได้กับผมนะครับนายชนิดโยกยักษ์กับผมนายธนาทิพย์เกษอินทร์ครับถ้าพร้อมกันแล้วนะครับก็ไปชมกันเลยครับระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ในปัจจุบันมีการใช้สายนำสัญญาณทั้งหมด3ชนิดคือ 1. สายตีเกลียวคู่หรือสายคู่บิดเกลียวประกอบด้วยเส้นลวดทองแดง2เส้นบิดกันเป็นเกลียวเพื่อลดการรบกวนจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจากสายข้างเคียงหรือจากภายนอกโดยทั่วไปใช้ส่งข้อมูลดิจิตอลความเร็วในการรับส่งข้อมูลอยู่ที่100เมกะบิตต่อวินาทีในระยะทางไม่เกิน100เมตรเนื่องจากมีราคาไม่แพงมากจึงมีการใช้งานอย่างกว้างขวางสายตีเกลียวคู่แบ่งออกเป็น2ชนิดดังนี้ 1. สายตีเกลียวคู่แบบไม่ป้องกันสัญญาณรบกวนหรือชนิดไม่หุ้มฉนวนหรือที่เราเรียกว่าสาย UTP เป็นสายชนิดที่ไม่มีฉนวนหุ้มสายทำให้สะดวกในการโค้งงอและมีราคาถูก 2. สายตีเกลียวคู่แบบป้องกันสัญญาณรบกวนหรือชนิดหุ้มฉนวนหรือที่เราเรียกว่าสาย STP เป็นสายชนิดที่มีฉนวนหุ้มสายรองรับความถี่ได้มากกว่าสายแบบที่ไม่มีฉนวนหุ้มแต่มีราคาแพงกว่า 2. สายโคเอ็กเชียลเป็นสายลักษณะเดียวกับที่ต่อมาจากเสาอากาศประกอบด้วยขดลวดทองแดงที่เป็นแกนหลักของหุ้มฉนวนชั้นหนึ่งสายโคเอ็กเชียลทั่วไปมี2ชนิดคือ50โอห์มซึ่งจะใช้ส่งสัญญาณข้อมูลดิจิตอลและชนิด75โอห์มซึ่งจะใช้ส่งข้อมูลสัญญาณแอนะล็อก 3. สายใยแก้วนำแสงหรือสายที่เราเรียกว่าไฟเบอร์ออปติกแกนกลางของสายประกอบด้วยเส้นใยแก้วหรือเส้นพลาสติกขนาดเล็กภายในกลวงจำนวนมากเส้นลายแต่ละเส้นจะมีเส้นใยอีกเส้นห่อหุ้มการส่งผ่านข้อมูลจะใช้เลเซอร์วิ่งผ่านช่องกลวงของเส้นใยแต่ละเส้นและอาศัยการหักเหของแสงโดยใช้เส้นใยของชั้นนอกเป็นตัวสะท้อนแสงสามารถส่งผ่านข้อมูลได้สูงมากไม่มีการก่อกวนของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าข้อเสียของสายชนิดนี้คือเมื่อมีสายการบิดงอจะมีปัญหาในการส่งผ่านข้อมูลชมไปแล้วนะครับเกี่ยวกับสายนำสัญญาณชนิดต่างๆนะครับที่ใช้ในการส่งข้อมูลพวกเราก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับจะให้ความรู้แก่ท่านผู้ชมนะครับไม่มากก็น้อยสำหรับพวกเราก็ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับมึงจะโหดเราทำไมมาได้อยู่